สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ150 CMS Talk Girl Channel กันอีกแล้วนะคะในช่วงนี้นะคะรณรงค์อยู่บ้านอยู่เชื้อเพื่อชาติแปมก็จะมารีวิวภาพยนตร์อนิเมะของ Studio Ghibli ทั้ง14เรื่องนะคะใน Netflix นะคะแปมน่าจะเก็บครบเนาะจะมีเรื่องอะไรบ้างนะคะไปติดตามชมกันเลยนะคะแปมสรุปมาให้แบบย่อๆนะคะเผื่อที่ใครที่ยังไม่เคยดูนะคะจะได้ไปติดตามดูกันค่ะเรื่องแรกนะคะเรื่อง My Neighbor Totoro นะคะซึ่งเป็นภาพยนตร์อนิเมะของ Studio Ghibli ที่โด่งดังมากเลยนะคะเกี่ยวกับ2พี่น้องเมย์กับซาสึกินะคะย้ายบ้านไปอยู่ต่างจังหวัดกับพ่อเพราะแม่ป่วยนะคะและได้เจอกับพูดโตโตโร่และผองเพื่อนในป่าเป็นการ์ตูนเด็กๆนะคะที่ดูได้แบบไม่มีพิษมีภัยนะคะแต่ในวงเล็บนิดนึงนะคะถ้าไม่ได้คิดถึงว่าเรื่องนี้มีแรงบันดาลใจในการสร้างมาจากคดีฆาตกรรมสยองขวัญในอดีตแล้วล่ะก็เรื่องที่2นะคะซึ่งโด่งดังไม่แพ้เรื่องแรกเลยนะคะก็คือเรื่อง Spirit Away นั่นเองค่ะเรื่องนี้นะคะกล่าวถึงชิฮิโร่นะคะย้ายบ้านกับพ่อแม่นะคะระหว่างทางไปบ้านใหม่นะคะเกิดหลงทางเข้านะคะแล้วก็หลุดไปในโลกของวิญญาณนะคะพ่อกับแม่นะคะดันไปกินอาหารของที่นั่นจึงโดนคำสาปกลายเป็นหมูนะคะแล้วก็โดนแม่มดยูบาบะจับไปนะคะตัวชิฮิโร่นะคะจึงต้องเข้าไปทำงานในโรงอาบน้ำเพื่อให้สามารถอยู่ในโลกวิญญาณได้โดยไม่ถูกสาปเป็นสัตว์นะคะเพื่อรอวันช่วยพ่อแม่กลับมายังโลกมนุษย์โดยมีท่านฮาคุซึ่งเป็นเทพนะคะที่นั่นคอยช่วยเหลืออยู่นะคะระหว่างที่ทำงานเนี่ยชิฮิโร่ก็ได้เจอกับผีไร้หน้าที่มีชื่อเสียงนะคะชื่อคาโอนาชิที่เรารู้จักกันดีนะคะมิตรภาพความโกลาหลการผจญภัยต่างๆจึงเริ่มต้นขึ้นนะคะเรื่องนี้นะคะให้ข้อคิดสอนใจดีมากในหลายๆเรื่องนะคะและก็เพลงบรรเลงในเรื่องก็เพราะมากสิ่งที่ประทับใจไม่แพ้กันเลยก็คือเพลงตอนจบ Always with me นะคะลองไปหาฟังดูกันค่ะเรื่องที่3นะคะ Only Yesterdayเป็นเรื่องที่เล่าเกี่ยวกับการโหยหาการใช้ชีวิตต่างจังหวัดของคนในเมืองค่ะโดยเล่าผ่านผู้หญิงที่ชื่อทาเอโกะการย้อนรำลึกถึงอดีตวัยเด็กที่ไม่อาจหวนคืนฉากต่างๆที่เป็นวิวทิวทัศน์ชนบทสวยงามมากควรค่าแก่การดูเพื่อการผ่อนคลายจิตวิญญาณเป็นอย่างมากเลยนะคะและในหนังเรื่องนี้นะคะก็มีเฟรสที่ประทับใจมากอยู่เฟรสหนึ่งนะคะเขากล่าวว่าแม้วันนี้จะยังไม่ดีก็ยังมีวันอื่นพรุ่งนี้ยังมีเสมอค่ะสำหรับเรื่องที่4นะคะ The Cat Return นะคะเป็นภาพยนตร์อนิเมะที่ทาสแมวต้องชอบมากๆเลยค่ะเพราะว่ามีแมวทั้งเรื่องเลยนะคะก็จะเป็นเรื่องราวของฮารุนะคะเด็กผู้หญิงที่มีพรสวรรค์ในการคุยกับแมวได้นะคะซึ่งวันหนึ่งเธอก็ได้ช่วยเหลือแมวตัวหนึ่งจากการโดนรถชนนะคะมันก็เลยทำให้เกิดเป็นเรื่องราวต่างๆตามมานะคะส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกันได้เลยนะคะเรื่องที่5นะคะก็คือ The Tale of Princess Kaguya นะคะเป็นเรื่องเล่าของเจ้าหญิงคางูยะที่เกิดในหน่อไม้ถูกคนเก็บหน่อไม้ในป่านำไปเลี้ยงนะคะซึ่งเจ้าหญิงคางูยะเนี่ยท่านก็เรื่องชื่อเรื่องมีสิริโฉมงดงามนะคะเป็นที่หมายปองของเจ้าชายขุนนางรวมถึงองค์จักรพรรดิแต่นางก็ไม่ได้ตกลงปลงใจกับใครนะคะจนกระทั่งวาระสุดท้ายในโลกมนุษย์นะคะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเศร้าๆนะคะแต่ว่าก็แนะนำให้ดูเช่นกันค่ะเพราะว่าภาพลายเส้นที่ว่านะคะสวยมากแล้วก็ให้แง่คิดกินใจในหลายๆเรื่องทีเดียวเลยค่ะเรื่องที่6นะคะ Castle in the Sky นะคะหรือปราสาทลอยฟ้านะคะเรื่องนี้จะออกแนวบู๊หน่อยนะคะคึกขึ้นมาหน่อยเป็นเรื่องราวของสาวน้อยนะคะที่หล่นลงมาจากฟ้านะคะเพราะว่าโดนโจรสลัดไล่ล่าเพื่อชิงคริสตัลนะคะแหล่งพลังงานสำคัญของนครลอยฟ้าลาพิวต้านะคะซึ่งถ้าใครอยากทราบนะคะว่านครลอยฟ้าลาพิวต้าเนี่ยคืออะไรนะคะไปติดตามชมกันได้เลยค่ะเรื่องที่7นะคะก็คือเรื่อง Gigi's Delivery Service นะคะถึงเวลาที่แม่มดน้อยกิกินะคะจะต้องเดินทางออกจากบ้านไปหางานทำในเมืองนะคะกับจิจิแมวของเธอนะคะตัวกิกิเนี่ยสามารถขี่ไม้กวาดชำนาญนะคะเธอเลยสมัครเป็นคนส่งของ Delivery ที่ร้านขนมปังแห่งหนึ่งนะคะแต่พอเธออยู่ในโลกมนุษย์นานๆเข้านะคะก็เริ่มจะทำให้เธอเนี่ยสูญเสียเวทมนต์ไปเอาใจช่วยกิกิในการฟื้นฟูเวทมนต์ให้กลับคืนมาได้ด้วยนะคะเรื่องที่8นะคะเรื่องนี้จะแมนๆหน่อยนะคะคือเรื่องปอโกโรโซนะคะเป็นเรื่องเกิดแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะน่าจะเป็นประเทศอิตาลีนะคะท
ที่ผืนน้ำเยอะกว่าผืนดินคนทั่วไปเนี่ยจะสัญจรทางน้ำและทางอากาศเป็นหลักนะคะโดยที่ตัวนำของเรื่องเนี่ยคือปอโกรัสโซนะคะเป็นนักล่าฆ่าหัวโจรสลัดอากาศนะคะซึ่งศีรษะของเขาจะเป็นหมูเพราะว่าโดนคำสาปในเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นการต่อสู้เกี่ยวกับศักดิ์ศรีของนักบินประมาณนี้ค่ะมาสู่เรื่องที่ 9 กันแล้วนะคะ Arrietty นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวคนตัวจิ๋วนะคะซึ่งอาศัยอยู่ในบ้านมนุษย์ออกหาอาหารโดยการหยิบยืมนะคะน้ำตาลกรวดหรือของในบ้านต่างๆเป็นต้นนะคะซึ่งลูกชายเจ้าของบ้านที่ป่วยอยู่นะคะเกิดพบกับลูกสาวของคนตัวจิ๋วที่ชื่อ Arrietty เข้านะคะจึงรู้ว่ามีคนตัวจิ๋วอยู่ด้วยนะคะในขณะเดียวกันนะคะแม่บ้านก็สืบรู้ว่ามีคนตัวจิ๋วอยู่จึงพยายามจะจับตัวคนตัวจิ๋วเหล่านี้คนตัวจิ๋วเหล่านี้นะคะจึงต้องอพยพหนีออกจากบ้านนะคะซึ่งอยู่อาศัยมานานนะคะก็ไปเอาใจช่วยแล้วก็ลุ้นกับครอบครัวคนตัวจิ๋วกันนะคะว่าจะทำอย่างไรนะคะค่ะเรื่องที่ 10 นะคะ Tales from Earthsea นะคะนานมาแล้วมนุษย์และมังกรเป็นหนึ่งเดียวกันแต่มนุษย์ต้องการครอบครองจึงเลือกดินกับน้ำส่วนมังกรต้องการอิสระจึงเลือกลมและไฟตั้งแต่นั้นมนุษย์และมังกรก็แยกจากกันแต่จู่ๆก็มีเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนคือการที่มังกรสู้กันเองซึ่งทำให้ผู้คนเชื่อว่าจะเกิดเรื่องร้ายแรงตามมาโดยเรื่องราวจะดำเนินเรื่องโดยตัวหลักคือเด็กหนุ่มชื่ออาเรนซึ่งเดินทางมาพร้อมกับดาบเล่มหนึ่งและได้พบเจอกับนางเอกของเรื่องชื่อเทรุกำลังตกอยู่ในอันตรายจึงเข้าไปช่วยนะคะโดยเนื้อเรื่องเนี่ยจะดำเนินอย่างเคร่งเครียดมีด้านมืดของตัวละครปัญหาสังคมและปริศนาต่างๆซึ่งสาระสำคัญของเรื่องเนี่ยคงจะเป็นการเห็นคุณค่าของชีวิตโดยเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนะคะลองไปติดตามชมกันได้ค่ะค่ะเรื่องที่ 11 ค่ะ Princess Mononokeในสมัยโบราณกาลที่แผ่นดินปกคลุมด้วยผืนป่าซึ่งเป็นที่สิงสถิตของเหล่าทวยเทพและวิญญาณหมู่บ้านของอิชิทากะถูกรุกรานด้วยปีศาจจนตัวเขาเนี่ยถูกคำสาปของปีศาจเข้าเขาจึงต้องออกไปสืบหาวิธีรักษาและหาต้นตอของปีศาจเพียงลำพังซึ่งที่นั่นนะคะเขาก็ได้พบกับเจ้าหญิงโมโนโนเกะเจ้าหญิงแห่งพงไพรที่มีจิตวิญญาณของหมาป่าผู้ซึ่งปกปักและรักษาผืนป่าซึ่งกำลังถูกรุกรานโดยมนุษย์นั่นเองค่ะค่ะแล้วก็มาสู่เรื่องที่ 12 กันแล้วนะคะ My Neighbors The Yamadas นะคะเป็นเรื่องราวของครอบครัวยามาดะเป็นการ์ตูนแนวเบาสมองนะคะสื่อให้เห็นถึงความหมายของครอบครัวซึ่งลายเส้นนะคะดัดแปลงมาจากการ์ตูน4ช่องลักษณะเป็นเส้นร่างโทนสีอ่อนไม่ฉูดฉาดนะคะโดยรวมแล้วน่ารักนะคะดูได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะค่ะเรื่องที่ 13 นะคะ Ocean Waves นะคะหรือรู้จักกันในชื่อไทยนะคะก็คือรักครั้งหนึ่งคิดถึงตลอดไปนะคะจะเป็นเรื่องราวของรักสามเศร้าในวัยเรียนนะคะโดยนำเสนอภาพบรรยากาศของญี่ปุ่นในยุค 90 นะคะเน้นรายละเอียดสมจริงลายเส้นสวยโทนสีสบายตานะคะและเพลงประกอบก็เพราะมากๆเลยนะคะเข้ากับเนื้อเรื่องเป็นอย่างดีให้ฟีลเหมือนกำลังดูหนังวัยรุ่นสมัยก่อนนะคะควรค่าแก่การไปดูมากๆแต่ชอบมากเลยค่ะเรื่องนี้ค่ะและเรื่องสุดท้ายนะคะเรื่องที่ 14 นะคะ Nausicaa Valleys of the Wind นะคะเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ 1,000 ปีนะคะหลังจากยุคอุตสาหกรรมล่มสลายป่าปล่อยไอพิษนะคะจนเรียกว่าทะเลเน่านะคะระบบนิเวศพังทำให้กลายเป็นที่อยู่ของเหล่าแมลงยักษ์นะคะและมนุษย์จำเป็นต้องใส่หน้ากากเพื่อป้องกันไอพิษจากป่านะคะซึ่งนาอุสิกะนะคะเป็นเจ้าหญิงในประเทศเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งตั้งอยู่ณหุบผาสายลมนะคะพยายามที่จะค้นหาสาเหตุของปรากฏการณ์นี้นะคะแล้วหวังจะหาหนทางในการอยู่ร่วมกันแต่ว่าผู้คนในเมืองอื่นๆเนี่ยไม่เห็นด้วยและต้องการทำลายล้างป่าทะเลเน่านี้นะคะจนเกิดเป็นสงครามครั้งใหญ่ขึ้นค่ะค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวภาพยนตร์อนิเมะของสตูดิโอจิบลิใน Netflix นะคะทั้ง14 เรื่องนะคะซึ่งภาพยนตร์อนิเมะของสตูดิโอจิบลิเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะซึ่งทาง Netflix เนี่ยจะนำมาลงอีกล็อตหนึ่งนะคะในวันที่1 เมษายนนี้นะคะซึ่งแปมก็จะทำภาพยนตร์รีวิวเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นพาร์ท 2แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะและขอให้มีความสุขในการชมภาพยนตร์อนิเมะชุดสตูดิโอจิบลิใน Netflix นะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนอยู่บ้านอย่างปลอดภัยนะคะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย